วันเนี้ยแอดไปเจอเรื่องราวของฝรั่งคู่หนึ่งมาครับคือคุณเดวิดกับคุณลิซซี่พวกเขาเคยเป็นคนทำงานในเมืองใหญ่ที่วุ่นวายอย่างฮ่องกงแต่เขามองเห็นอนาคตว่าโลกเราเนี่ยนับวันยิ่งอยู่ยากเงินฝืดหายากบ้านช่องก็แพงพวกเขาเลยตัดสินใจหักดิบชีวิตหันหลังให้กับเมืองใหญ่แล้วมาสร้างบ้านหลังจิ๋วพึ่งพาตัวเองได้หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า off-grid tiny house อยู่แบบไม่พึ่งพาไฟฟ้าและประปาของหลวงแถมเขากำลังจะสร้างสวนอาหารกินเองรอบบ้านอีกด้วยด้วยครับเรื่องเนี้ยมันสำคัญกับพวกเราตรงที่ว่ามันทำให้เห็นไอเดียและความพยายามของพวกเขาที่จะพึ่งพาตัวเองเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวครับก่อนอื่นต้องขอบคุณข้อมูลดีๆที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจจากช่อง Living Big in a Tiny House ด้วยเด้อครับเดิมทีฝรั่งคู่เนี่ยเขาอยู่ฮ่องกงครับพี่น้องเมืองที่ค่าที่ดินแพงติดอันดับโลกห้องพักแคบยังกับรูหนูพอเจอปัญหาบ้านเมืองวุ่นวายและข้าวยากหมากแพงในปี 2018 พวกเขาเลยย้ายกลับมาที่ออสเตรเลียแต่จะให้ไปซื้อบ้านหลังใหญ่โตมันก็ต้องกู้หนี้สินบ้านบานปลายครับเขาก็เลยปิ๊งไอเดียสร้างบ้านบนรถเทรลเลอร์ลากเลื่อนขนาดความยาวแค่8 เมตรกว้าง 2.5 เมตรและสูงแค่ 4.3 เมตรเล็กๆกระทัดรัดแต่ย้ายที่ไปไหนก็ได้จากนั้นเขาไปขอแบ่งเช่าที่ดินในฟาร์มแห่งหนึ่งแค่เสี้ยวเดียวเองนะครับคือประมาณ1 งานหรือ100 ตารางวาเท่านั้นเองครับพี่น้องเพื่อเอามาทำเป็นที่ตั้งอยู่อาศัยส่วนตัวครับจุดเด่นที่สุดของบ้านของพวกเขาก็คือไม่ง้อหลวงครับผมซึ่งแบ่งเป็น3ระบบหลักๆคือระบบไฟฟ้าจากแสงแดดหรือโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านของเขาเนี่ยติดแผงโซลาร์เซลล์เพื่อเก็บไฟฟ้าใส่แบตเตอรี่เอาไว้ใช้เองภายในบ้านเนี่ยไม่มีหลอดไฟนะครับมีแค่ไฟเส้น LED ประหยัดพลังงานแอดชอบแนวคิดของเขาอย่างหนึ่งตรงที่เขารันชีวิตตามธรรมชาติพอพระอาทิตย์ตกดินก็เข้านอนพอพระอาทิตย์ขึ้นก็ตื่นไฟฟ้าเลยใช้แต่น้อยไม่ต้องจ่ายค่าไฟให้หลวงแม้แต่บาทเดียวครับว้าว พื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยค่อนข้างแห้งแล้งครับเขาเลยทำระบบกรองน้ำฝนจากหลังคาไหลลงสู่ถังเก็บน้ำขนาด 5,000 ลิตรเอาไว้ใช้สอยแต่ด้วยความที่น้ำมีจำกัดฝรั่งคู่เนี่ยเขาก็มีวินัยมากด้วยครับเครื่องซักผ้าภายในบ้านเนี่ยถ้าซักทีนึงมันต้องกินน้ำตั้ง60 ลิตรช่วงไหนน้ำแล้งเขายอมหิ้วผ้าไปซักที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญในเมืองครับเพื่อเซฟน้ำในถังไว้กินไว้ใช้ก็มีอาบน้ำดื่มน้ำนะครับถือเป็นการเตือนสติเรื่องการใช้น้ำได้ดีมากครับ บ้านของพวกเขาเนี่ยไม่มีท่อแซดหรือส้วมซึมใต้ดินแบบบ้านเราเด้อพี่น้องเขาใช้ส้วมแบบคอมโพสต์หรือส้วมหมักธรรมชาติที่แยกปัสสาวะอุจจาระออกจากกันนะครับพอมันแห้งก็นำไปหมักเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้ได้อีกฝรั่งบอกใช้แล้วติดใจไม่คิดจะกลับไปใช้ส้วมแบบเดิมอีกแล้วครับผม อีกระบบหนึ่งในบ้านของเขาที่แอดชอบครับคือระบบบำบัดน้ำทิ้งน้ำที่เหลือจากการอาบจากการล้างจานเนี่ยเขาไม่ได้ปล่อยทิ้งลงร่องน้ำให้เน่าเสียเด้อเขานำถังดักไขมันต่อเข้ากับถังเลี้ยงไส้เดือนแล้วปล่อยให้ไหลผ่านแปลงต้นกกธรรมชาติน้ำที่ผ่านระบบเนี่ยจะสะอาดจนสามารถเอาไปรดน้ำต้นไม้ในสวนได้สบายๆโอ้ไอเดียเจ๋งครับพี่น้องเดวิดกับลิซซี่เนี่ยไม่มีประสบการณ์สร้างบ้านนะครับพี่น้องแต่อาศัยเรียนรู้จากมหาวิทยาลัย YouTube ดูคลิปคนอื่นแล้วเอามาทำตามใช้เวลาสร้าง9 เดือนเต็มๆโดยมีลุงแฮร์รี่ที่เป็นช่างไม้คอยเป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำเวลาเจอกลไกยากๆเช่นระบบไฟฟ้ากับระบบประปานะครับภายในบ้านเนี่ยตกแต่งเรียบง่ายโทนอบอุ่นจัดสรรพื้นที่ใช้สอยแบบลงตัวมีเตาฟืนเล็กๆไว้ผิงไฟตอนหน้าหนาวมีห้องครัวมีห้องน้ำและที่แอดชอบคือเขามีชั้นลอยฝั่งหนึ่งเป็นห้องทำงานอีกฝั่งเป็นห้องนอนใต้หลังคาที่ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านต้นไม้ครับผมพี่น้องครับเรื่องเนี้ยมันสะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มโลกที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างมาก3 เรื่องครับเรื่องแรกวิกฤตที่อยู่อาศัยแพงเกินจริง
ปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะไปที่ออสเตรเลียไปอเมริกาหรือแม้แต่กรุงเทพเชียงใหม่บ้านและคอนโดราคาพุ่งทะยานจนคนทำงานกินเงินเดือนแทบไม่มีปัญญาซื้อหรือถ้าซื้อเนี่ยก็ต้องเป็นหนี้หัวโต 30-40 ปีนู่นเลยครับแนวคิดบ้านจิ๋วหรือ Tiny House เนี่ยจึงกลายมาเป็นทางเลือกใหม่ของคนที่ไม่อยากเป็นทาสธนาคารครับผมเรื่องที่2ครับแนวคิดเรื่องการพึ่งพาตัวเองขั้นสุดโลกเราตอนเนี้ยเอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะวันดีคืนดีอาจเกิดโรคระบาดใหญ่เกิดสงครามหรือภัยธรรมชาติจนอาจทำให้ระบบส่วนกลางเนี่ยล่มคนที่มีระบบไฟฟ้าระบบน้ำและมีแหล่งอาหารเป็นของตัวเองในพื้นที่เล็กๆเนี่ยจึงเป็นกลุ่มที่รอดครับและมีความสุขที่สุดโดยไม่ต้องตื่นตระหนกอะไรมากไปกว่าคนอื่นด้วยครับเรื่องที่3ครับการโหยหาความสงบและลดขนาดชีวิตการมีของน้อยชิ้นอยู่ในพื้นที่ที่พอดีตัวช่วยลดความเครียดจากการทำงานและการดูแลรักษาทำให้เราเนี่ยมีเวลาเหลือไปโฟกัสกับความสุขที่แท้จริงของชีวิตเหมือนที่ลิซซี่บอกว่ากลับมาบ้านแล้วเหมือนได้อยู่รีสอร์ทหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งครับที่ไทยเราตอนเนี้ยไอเดียบ้านออฟฟิศพึ่งตัวเองแบบเนี้ยแอดบอกเลยว่าน่าจะเหมาะกับเมืองไทยสุดๆครับโดยเฉพาะแถบต่างจังหวัดบ้านสวนบ้านทุ่งหรือโคกหนองนาครับบ้านเราเนี่ยมีข้อได้เปรียบฝรั่งตรงแดดนี่แหละครับพี่น้อง แดดบ้านเราเนี่ยร้อนแรงส่องแสงทั้งปีขณะที่เมืองนอกเนี่ยซึ่งแดดเนี่ยอาจจะสู้บ้านเราไม่ได้หรอกฝรั่งเขายังติดโซลาร์เซลล์เก็บไฟไว้ใช้เองนะครับบ้านเราเนี่ยถ้ายิ่งติดโซลาร์เซลล์ระบบไฮบริดหรือออฟกริดเนี่ยยิ่งได้ไฟฟรีมาใช้แบบเหลือเฟือปั๊มน้ำเข้านาเปิดพัดลมเปิดแอร์ในบ้านจิ๋วได้สบายๆครับยิ่งเทรนด์โคกหนองนาหรือเกษตรผสมผสานในบ้านเราเนี่ยกำลังมาครับไอเดียแบ่งพื้นที่สัก1 งานมาทำระบบน้ำหมุนเวียนแบบคุณเดวิดแล้วทำสวนอาหารรอบบ้านปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้เลี้ยงไก่ไข่สัก 4-5 ตัวแอดว่านอกจากจะได้ไฟฟรีน้ำฟรีแล้วเนี่ยข้าวปลาอาหารก็แทบจะไม่ต้องซื้อเงินทองที่หามาได้เนี่ยได้เหลือเก็บอื้อซ่าแน่นอนครับผม ต่อไปลูกหลานเราเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับส่งเสริมให้เรียนรู้ทักษะชีวิตนอกตำราไว้บ้างก็ดีเด้อครับอย่าไปหวังให้พึ่งแต่เทคโนโลยีอย่างเดียวให้เขาลองหัดปลูกผักเรียนรู้เรื่องไฟฟ้าเบื้องต้นหรือดูคลิปสารคดีสาระใน YouTube เหมือนที่เดวิดทำนะครับทักษะพึ่งพาตัวเองพวกนี้แหละครับจะเป็นเกราะกำบังให้พวกเขารอดพ้นในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงรวดเร็วเกินเด้อครับ และใครที่กำลังคิดจะสร้างเนื้อสร้างตัวแอดขอสกิดนิดนึงเด้ออย่าเพิ่งรีบสร้างหนี้ก้อนโตเพื่อซื้อบ้านหลังใหญ่เกินตัวเด้อครับลองมองหาแนวคิดบ้านจิ๋วหรือการปรับปรุงบ้านสวนหลังเก่าให้มีระบบพึ่งพาตัวเองลดค่าใช้จ่ายประจำเดือนเช่นค่าไฟค่าน้ำให้เหลือน้อยที่สุดเงินที่ประหยัดได้เนี่ยเอาไปลงทุนทำอาชีพเสริมหรือสะสมเป็นทุนรอนในวันที่เงินฝืดเคืองดีกว่าเด้อครับสรุปคือบ้านหลังเล็กๆแต่พองามเนี่ยที่มีแดดให้พลังงานมีน้ำฝนให้ดื่มกินมีผักปลาให้เก็บเกี่ยวรอบบ้านอยู่แล้วสบายใจปลอดหนี้สินนั่นแหละครับคือขุมทรัพย์และบ่อเงินบ่อทองที่แท้จริงในยุคปัจจุบันเหมือนอย่างที่เดวิดและลิซซี่ได้พิสูจน์ให้เราเห็นนะครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ